My family went to church a lot when I was little. ครอบครัวของผมก็ได้ตอนผมเด็กๆเนี่ยครอบครัวผมก็ได้ไปในโบสถ์เป็นนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ Every time the door was open. แล้วก็ทุกครั้งก็ประตูโบสถ์ก็ได้เปิดต้อนรับ When I was 12, my parents had a disagreement with the pastor. เมื่อผมอายุ12ขวบนะคะ12ปีก็ครอบครัวผู้ปกครองของผมก็มีปัญหาขัดแย้งกับศิษยาภิบาลที่คริสตจักรนั้น So we stopped going to church. พวกเราก็เลยไม่ได้ไปที่คริสตจักรอีกต่อไป The reason we left our church was not bad. ในหัวเหตุผลที่ทำให้พวกเราได้ออกจากโบสถ์นั้นก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียว It was just sad that we did not go to church for a long time. แต่ว่ามันก็เศร้ามันก็เป็นเรื่องน่าเศร้าที่พวกเรามันทำให้พวกเราไม่ได้ไปนมัสการพระเจ้าที่โบสถ์ที่ไหนอีกเลยเป็นช่วงเวลาพักใหญ่ๆเลยทีเดียว Sometimes I wonder if my life would be different if I always went to church. ก็บางครั้งผมก็คิดในใจว่าถ้าหากตอนนั้นผมยังไปคริสตจักรเป็นนมัสการพระเจ้าคริสตจักรต่อเนี่ยชีวิตของผมนั้นจะเปลี่ยนไปจากนี้ไหม So when I was young, I was homeschooled. เพราะฉะนั้นเมื่อตอนผมเด็กๆเนี่ยผมก็ถูกเรียนโฮมสคูลคือที่บ้านก็สอน So when I was 18, I finished high school. เมื่ออายุ18ก็จบมัธยมปลายนะคะ I went to a local community college. แล้วก็ไปที่มหาวิทยาลัยที่บ้านนะคะแถวบ้าน At that time, I started riding my bicycle too. แล้วก็ตอนนั้นผมก็เริ่มที่จะขี่จักรยานค่ะยังปกติอยู่ก็ตอนนั้นก็เริ่มที่จะขี่จักรยาน I would ride my bike to work. แล้วก็ขี่จักรยานไปที่ทำงาน I quickly fell in love with riding. แล้วก็ผมก็ตกหลุมรักการขี่จักรยานอย่างมาก I would ride a lot on the weekends. แล้วก็ผมก็รักที่จะขี่จักรยานขี่อย่างมากมายในช่วงเวลาสุดสัปดาห์ก็ใช้เวลาขี่จักรยาน I would ride with my friend. ขี่จักรยานกับเพื่อนๆ When I was 19, I did my first bike race. เมื่ออายุ19ก็ได้แข่งขันครั้งแรกในการแข่งขันปั่นจักรยาน It was a race that started at the bottom of a mountain. มันเป็นการแข่งขันครั้งแรกโดยเริ่มจากข้างล่างสุดของเริ่มจากเนินเขาตีนเขา So the road went to the top of the mountain where the finish line was. แล้วก็เส้นทางในการแข่งขันก็คือเริ่มจากตีนเขาแล้วก็ขี่ขึ้นไปไต่เขาไปถึงยอดเขา So I quickly realized that I was good at this kind of racing. ผมก็ชอบมากแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่เลยใช่เลยผมเนี่ยเก่งมากในการขี่ปั่นจักรยานแบบนี้ So I thought I had a really good life. เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าผมมีชีวิตที่แฮปปี้มีความสุข I had a good job. มีงานที่ดี I was doing well at school. ก็เป็นไปด้วยดีการเรียนของผมก็เป็นไปด้วยดี I thought life could not get any better. คิดว่าชีวิตนั้นก็ไม่ได้มันคงจะไม่ได้มีดีอะไรไปกว่านี้แล้วเพราะตอนนี้นี่อยู่ที่จุดสูงสุดในชีวิตละ One day in early June of 2007. ในวันหนึ่งในต้นเดือนในมิถุนายนในปี 2007 I was 20 years old. ผมอายุประมาณ20ปี I was out riding my bike. ตอนนั้นก็กำลังปั่นจักรยานอยู่นะคะข้างนอก I was training for the next bike race. กำลังฝึกที่จะปั่นเพื่อที่จะเข้าการแข่งขันอีกตารางหนึ่ง So I was coming down a hill. แล้วก็กำลังปั่นลงมาจากลงเขาปั่นจักรยานลงเขา I was probably going about 75 kilometers an hour. ตอนนั้นปั่นลงเขาก็น่าจะประมาณปั่นได้ประมาณ75กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่อนข้างเร็ว And a car turned in front of me. แล้วก็รถก็เลี้ยวตัดหน้าผมตอนที่ปั่นจักรยานอยู่ So I hit the car with my face. ผมก็เลยชนอย่างจังที่รถนั้นโดยเต็มหน้าเลยเข้าไป So I completely blacked out. แล้วพอชนตอนนั้นหน้าชนเข้าไปเนี่ยก็หมดสติไปเลยตอนนั้นนะคะ The last thing I remembered was about 5 seconds before I hit the car. จำได้5นาทีสุดท้ายก่อนที่จะชนรถคันนั้นแล้วก็หายไปเลย The next thing I remembered was having a lot of bad dreams that I was in a hospital. หลังจากนั้นที่จำได้ก็คือผมได้ฝันเลวร้ายหลายต่อหลายครั้งในที่โรงพยาบาล So I kept having dreams about doctors and nurses coming in
to talk to me and my family. ดังนั้นก็ฝันร้ายหลายหนมากเลยเกี่ยวกับว่ามีคุณหมอคุณพยาบาลเข้ามามากมายที่ตัวผมเตียงของผม They would say that I would never recover and that I would always be in the hospital. ก็ในฝันร้ายนั้นก็บอกว่าคุณหมอพยาบาลบอกว่าผมจะไม่มีวันฟื้นไม่มีวันรักษาให้หายแล้วก็จะอยู่ในโรงพยาบาลตลอดชีวิตของผม If I lived, I would do that. ถ้าผมยังมีชีวิตอยู่ถ้าผมรอดไปถ้าผมพ้นขีดอันตรายยังมีชีวิตอยู่ก็จะอยู่ในโรงพยาบาลตลอดชีวิต Sometimes scary things would happen in the hospital too. บางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัวเนี่ยก็เกิดขึ้นในโรงพยาบาลด้วยเช่นเดียวกัน Nurses would come in and do things that hurt a lot. พยาบาลก็จะเข้ามาในเตียงแล้วก็ทำในสิ่งหลายอย่างที่มันเจ็บปวดมากเลยกับตัวเขา I thought it was just a lot of bad dreams. ผมตอนนั้นคิดว่าเป็นแค่ฝันที่ร้ายเยอะแยะมากมาย One day something happened that made me realize I was not dreaming. มีวันหนึ่งในที่สุดวันหนึ่งก็ทำให้ผมตระหนักได้ว่ามันไม่ใช่ฝันร้าย I realized that I really was close to dying. ผมได้ตระหนักได้แท้จริงในตอนนั้นว่าผมเนี่ยเข้าใกล้ความตายเส้นบางๆที่เข้าใกล้ความตายมาก In that moment, I was really sad. ในตอนนั้นเนี่ยขณะนั้นเนี่ยผมเศร้ามาก I was not worried ไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไรนะคะ about if I would go to heaven if I died. ไม่ได้วิตกกังวลว่าถ้าตายวันนี้ผมจะไปที่ไหนจะไปสวรรค์หรือว่าจะไปนรกหรือจะไปไหน I thought about the life I had lived. แต่ว่าในนาทีนั้นผมได้คิดถึงว่าชีวิตที่ผมได้ดำเนินชีวิตมาที่ผ่านมา I knew that I would answer to God for the things I had done. ผมรู้ว่าผมได้คำตอบจากพระเจ้าในหลายสิ่งหลายอย่างและผมก็มีคำตอบจากพระเจ้าในหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมได้ทำลงไป So even though I had a great job, ถึงแม้ว่าผมจะมีงานฐานะมีงานที่ดีในตอนนั้น a wonderful family, มีครอบครัวที่ดีมาก and a great future ahead of me, แล้วก็มีอนาคตที่สวยสดงดงามรอผมอยู่ข้างหน้า I knew that I was not honoring God with every part of my life. แต่ผมรู้ว่าผมไม่ได้ถวายเกียรติกับพระเจ้าในทุกด้านของชีวิตของผม I knew that there were things I was doing that I was ashamed of. รู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ผมทำแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่น่าอับอายมาก In that moment, I realized that I did not want to see God. และก็ในช่วงขณะนั้นทำให้ผมได้ตระหนักว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้อยากที่จะไปพบหน้าพระเจ้าสักเท่าไหร่นัก Even if I was going to heaven. ถึงแม้ว่าผมจะไปที่สวรรค์ก็ตาม So I remember praying to God as I laid in my bed. ผมก็จำได้ว่าตอนนั้นผมอธิษฐานกับพระเจ้าตอนนอนอยู่บนเตียงแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้า I told God that I wanted another chance at life. ผมได้บอกพระเจ้าขอพระเจ้าว่าขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของผม I told God I could not promise to be perfect. ผมบอกพระเจ้าว่าผมไม่สามารถจะสัญญากับพระเจ้าได้ว่าผมจะมีชีวิตที่เพอร์เฟกต์นะ I wanted a chance to live a life that would be more pleasing to Him. แต่ว่าผมขอกับพระเจ้าว่าถ้ามีโอกาสอีกสักครั้งผมอยากที่จะดำเนินชีวิตที่จะเป็นที่ชอบพอพระทัยของพระเจ้าอีกสักครั้งหนึ่ง I felt like I had wasted my life on myself. เพราะผมรู้สึกว่าที่ผ่านมาผมได้ทำให้ชีวิตได้ดำเนินไปอย่างไม่มีค่าเลยใช้ชีวิตไปวันๆ So God was too kind. แล้วก็พระเจ้าก็ทรงมีพระเมตตากับผมมากจริงๆเหลือล้นจริง He gave me another chance at life. ๆพระเจ้าได้ทรงให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งในชีวิตของผม My doctors and nurses were very surprised. ทั้งคุณหมอทั้งพยาบาลทุกคนเซอร์ไพรส์กันหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น But I completely recovered from that first accident. แต่ว่าในขณะนั้นผมได้ฟื้นฟูทุกอย่างสภาพร่างกายทุกอย่างเป็นปกติหลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้นซึ่งเป็นครั้งแรก So I was able to go back to school. ผมได้สามารถกลับไปที่โรงเรียนที่มหาลัย Back to work. กลับไปที่ทำงานอีกครั้งหนึ่ง And I even started racing again. แล้วก็แม้กระทั่งผมขี่จักรยานได้ปั่นจักรยานอีกครั้งหนึ่งด้วยผมก็ได้เริ่มทำต่อจากนั้น God very graciously allowed me to live a life
that was more pleasing to him. พระเจ้าทรงมีพระเมตตามากที่จะให้ผมมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการที่จะดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า I started going to a local church. ผมก็เริ่มต้นที่จะไปที่โบสถ์ท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่ง I started helping out at church. แล้วก็เริ่มต้นที่จะรับใช้ช่วยเหลือรับใช้ที่โบสถ์ที่นั่น I spent a lot of time with the pastor and his family. ผมก็ใช้เวลากับศิษยาภิบาลแล้วก็ครอบครัวของเขามากขึ้น I did not think about it at the time, but he was discipling me. ตอนนั้นไม่ได้คิดนะคะไม่ได้ทราบไม่ได้รู้ตัวแต่ว่าตอนนี้ก็รู้แล้วว่าศิษยาภิบาลนั้นก็กำลังที่จะสร้างสาวกในชีวิตของผมในตอนนั้น He became my best friend. ศิษยาภิบาลของผมนั้นได้เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตของผม I was still not living a perfect life, ตอนนั้นเองผมก็ยังไม่ได้ดำเนินชีวิตได้อย่างเพอร์เฟกต์สมบูรณ์นัก but I could see God changing me more and more. แต่ว่าผมก็ได้เห็นว่าพระเจ้าก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมมากขึ้นและก็มากขึ้น So my pastor invited me to go on a mission trip to South Africa. เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็ศิษยาภิบาลก็บอกผมชวนผมว่าเราไปมิชชั่นทริปไปทีมพันธกิจประกาศที่เซาท์แอฟริกากัน So I was really encouraged on that trip to pursue ministry. แล้วก็ในทริปนั้นเองในการเดินทางครั้งนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าได้มีความเชื่อมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในใจว่าผมจะรับใช้พระเจ้าในพันธกิจเหล่านี้ So I started going to Bible school. แล้วผมก็เลยเริ่มที่จะเข้าไปโรงเรียนพระคริสตธรรม I eventually became a lot more passionate about the Bible. แล้วผมก็มีภาระใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์นะคะ And about pleasing God. แล้วก็การที่จะดำเนินชีวิตเพื่อที่ถวายเกียรติพระเจ้าเพื่อที่จะให้พระเจ้าพอพระทัย In my last year of school, I had to read a book. ก็ปีสุดท้ายของการศึกษาพระคัมภีร์นะคะพระคริสตธรรมก็จำเป็นปีที่ต้องอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง This book talked about idols. หนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องรูปเคารพ So the man who wrote the book said that for Christians, it's not a question of if there is an idol in your life, but where the idol is. สำหรับในหนังสือเล่มนั้นที่ผมอ่านเนี่ยผู้เขียนนะได้กล่าวเอาไว้ประโยคหนึ่งว่าสำหรับคริสเตียนเราเนี่ยมันไม่ใช่คำถามที่จะว่าเรามีรูปเคารพในชีวิตของเราอยู่หรือเปล่าแต่คำถามที่สำคัญก็คือรูปเคารพในชีวิตของเรานั้นอยู่ที่ไหนตั้งหาก So I prayed about it and I realized that for me, my legs had been an idol for many years. ผมก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าในประโยคนั้นเพราะมันจับใจมากแล้วก็ผมก็ได้ตระหนักว่าจริงๆแล้วเนี่ยรูปเคารพในชีวิตของผมก็คือขาของผมนั่นเองที่ผมก็มัวแต่กังวลในแต่ละปี I remembered thinking that I could not imagine my life without being able to ride my bike. ก็จำได้ว่าผมตอนนั้นรู้สึกว่าโหนึกภาพไม่ออกเลยว่าผมจะมีชีวิตอย่างไรได้ถ้าผมไม่สามารถที่จะปั่นจักรยานได้ต่อการปั่นจักรยานการมีขาที่เอาไว้ปั่นจักรยานนี่มันสำคัญกับชีวิตของผมมากจริง So I confessed this to God. ๆผมก็เลยสารภาพบาปกับพระเจ้าในตรงจุดนี้ I told God that I would love to ride my bike for the rest of my life. ผมบอกกับพระเจ้าว่าผมอยากที่จะขี่จักรยานปั่นจักรยานตลอดชีวิตของผม But I told him if he ever wanted to take my legs from me, I did not want to keep them from him. แต่ผมก็ได้บอกกับพระเจ้าว่าแน่นอนผมอยากที่จะปั่นจักรยานอยากที่จะปั่นจักรยานอีกตลอดชีวิตของผมแต่ถ้าวันนี้พระเจ้าจะเอาขาของผมไปจากชีวิตของผมก็จะไม่รู้สึกห้ามหรือไม่รู้สึกว่ามันเจ็บปวดทรมานหรือขอพระเจ้าที่จะไม่ให้เอาออกไป I did not want anything to come between God and me. ผมไม่ได้อยากให้มีสิ่งใดก็ตามมากั้นขวางกั้นกลางระหว่างพระเจ้ากับผม So close to 2 months later, แล้วก็2 เดือนถัดมานะคะไม่กี่เดือน I was out riding my bike. แล้วผมก็ปั่นจักรยานอีกครั้งหนึ่งตอนนั้น And I was hit by another car. แล้วตอนนั้นผมก็โดนชนอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2 So this accident, I was awake for everything. สำหรับอุบัติเหตุครั้งนี้
มันไม่เหมือนครั้งแรกเพราะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ผมรู้สึกตัวตลอดเวลาทั้งช่วงทุกทั้งสถานการณ์นั้น I remember riding to the hospital. ผมจำได้ว่าผมกำลังปั่นจักรยานไปที่โรงพยาบาล I could hear people working on me. ผมกำลังจำได้ว่าผมขึ้นรถฉุกเฉินแล้วก็กำลังไปที่โรงพยาบาลแล้วก็มีคนมากมายที่พยายามที่จะรักษาชีวิตของผม A man said that the blood was coming out of me faster than they could put it in. มีคนพูดบอกว่าโหยเลือดออกมาจากตัวเขามากมายเหลือเกินมันไม่สามารถที่จะห้ามเลือดได้ทัน When I heard the man say this, I knew that I could die at any minute. เมื่อผมได้ยินผู้ชายที่ช่วยเหลือพูดอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมตระหนักได้ทันทีว่าผมสามารถที่จะตายไปได้ทุกวินาทีถัดจากนี้ละ So I faced death for the second time in my life. และนี่เป็นครั้งที่สองที่ผมกำลังเผชิญหน้ากับความตายอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง It felt very different than the first time. ครั้งนี้เป็นครั้งที่รู้สึกว่ามันแตกต่างจากครั้งแรกที่ตอนนั้นกำลังเผชิญกับความตาย I was sad about leaving people I loved. เพราะว่าครั้งที่สองนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องเศร้าถ้าผมจะต้องจากกับคนที่ผมรัก I was sad about leaving people I wanted to share the gospel with. ผมรู้สึกว่ามันเศร้าที่ผมจำเป็นที่ผมจะต้องจากกับคนที่ผมยังไม่ได้ประกาศเรื่องของพระเจ้าให้กับเขาเลย But I knew that God would take care of them if I died. แต่ผมทราบดีว่าพระเจ้าจะทรงดูแลชีวิตของเขาถ้าผมตายไปวันนี้ So I prayed to God and I told him that I was ready to see him if he wanted to take me. ผมก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่าผมพร้อมแล้วถ้าพระเจ้าจะทรงรับผมไปพบกับพระองค์ในขณะนั้น So a short time after I came to the hospital, they told me I was paralyzed. แล้วก็เมื่อผมไปถึงที่โรงพยาบาลนะคะสักพักหนึ่งคุณหมอเจ้าหน้าที่ก็มาบอกผมว่าผมก็จะเป็นอัมพาต So a doctor told me that I would never walk again. คุณหมอบอกว่าผมจะไม่สามารถเดินได้อีกต่อไปในชีวิตนี้ So when I heard this, my first thought was, "Oh, that stinks." เมื่อคุณหมอบอกกับผมครั้งนี้ความคิดแรกที่มันแวบมาในหัวว่าจะไม่เดินได้อีกต่อไปว่าเป็นอัมพาตก็รู้สึกว่ามันแย่มากเลยเนี่ยความจริงเนี้ย So as soon as that thought came into my head, another thought came into my head. เมื่อความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวบอกว่ามันแย่มากเนี่ยมีความคิดที่สองขึ้นมาในหัวอีกครั้งหนึ่งบอกไว้ว่า I really loved riding my bike. ผมรักมากที่จะปั่นจักรยาน And I liked spending time with my friends. แล้วผมก็ชอบมากที่จะใช้เวลากับเพื่อนๆของผม But for maybe the last month, I had been too busy to do those things. แต่ว่าเดือนที่ผ่านมาก่อนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยผมก็มีชีวิตที่ยุ่งมากเลย So I lived with my parents. ก็ยุ่งเกินกว่าที่จะใช้เวลากับเพื่อนๆเพราะตอนนั้นเขาใช้เวลากับผมได้ใช้เวลากับพ่อแม่ของผมผู้ปกครองของผม And I had spent most of the last month working on the furnace and the hot water heater. แล้วตอนนั้นช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่ยุ่งมากเพราะว่าช่วยกิจการที่บ้านในการดูเรื่องเตาหลอมดูเรื่องน้ำร้อนเครื่องทำความร้อนเครื่องทำน้ำร้อน So I really did not enjoy that a lot. จริงๆแล้วไม่ได้ชอบทำสิ่งเหล่านั้นเลย But I was thankful to be able to help my parents. แต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ทำเพื่อช่วยพ่อแม่ในการทำกิจการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับพ่อแม่ So as I thought about being paralyzed, แล้วก็ความคิดมาว่าโอเคต่อไปจะเป็นอัมพาตนะ I realized that if I was in a wheelchair, I probably could not work on those things anymore. ผมก็คิดว่าโอเคถ้านั่งอยู่บนรถเข็นตลอดเวลาก็คงจะไม่สามารถไปช่วยพ่อแม่ในการทำกิจการเตาเครื่องทำน้ำร้อนตรงนั้นได้เท่าไหร่นะ So when I realized that I had a great excuse for not doing things I did not like to do, a smile came across my face. ตอนนั้นก็ยังมีความคิดค่ะว่าโอเคแสดงว่าถ้าเกิดเป็นอัมพาตเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะช่วยพ่อแม่ในการทำในสิ่งที่ไม่ชอบได้ละโอเคเป็นข้ออ้างที่ดีเพราะฉะนั้นแวบนั้นที่คิดปุ๊บเขาก็เริ่มยิ้มออกมาที่หน้าของเขา So I was okay with being paralyzed. เพราะฉะนั้นเขาก็บอกโอเคเขาก็ไม่เป็นไรอัมพาตก็อัมพาต So many people think that I must have been very upset. มีหลายคนบอกกับผมว่าโอ้
คุณคราวนี้จะรู้สึกแย่มากเลยใช่ไหมเนี่ยที่เป็นอัมพาต They told me I would be in a wheelchair for the rest of my life. เขาบอกผมว่าโอ้โหคุณคราวจะต้องนั่งอยู่ในรถเข็นตลอดชีวิตของตลอดไปของผม But I was not upset. แต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเลยนะคะ I had already told God many times that I wanted Him to do whatever He wanted with my life. เพราะว่าแท้จริงแล้วผมได้บอกกับพระเจ้าหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าผมยอมจำนนกับพระเจ้าว่าพระเจ้าจะใช้อะไรผมจะทำอะไรในชีวิตของผมก็ขอพระเจ้าที่จะดำเนินในชีวิตของผมไป So when I was told I was paralyzed, I felt like I could see God doing something with my life. เพราะฉะนั้นเมื่อตอนนั้นที่ผมทราบว่าผมเป็นอัมพาตเนี่ยผมก็รู้สึกว่าอ๋อพระเจ้ากำลังจะทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของผมแน่นอน So I never have felt closer to God than I did in those moments after the accident. ผมไม่เคยรู้สึกว่าได้เข้าใกล้กับพระเจ้ามากขึ้นจนกระทั่งเมื่อครั้งนั้นที่เกิดอุบัติเหตุครั้งที่2นั่นเองทำให้ผมรู้สึกว่าเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น So before my accident, I honestly thought I was the most blessed person I knew. ในก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นเนี่ยตอนนั้นผมคิดเข้าข้างตัวเองว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ได้รับพระพรมีความสุขมีอะไรทุกอย่างมีการอวยพรอย่างมากมายในชีวิตของผม So after my accident, many things happened that made me feel that way even more. แต่ว่าพอหลังจากเกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างมากที่เกิดขึ้นในกับผมมากหลังจากนั้นแต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าพระเจ้าอวยพรผมมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำ So now I have the privilege of serving in Taichung, Taiwan. ตอนนี้ผมก็ได้รับสิทธิพระเจ้าก็มอบสิทธิพิเศษให้ผมในการรับใช้พระเจ้าที่ไต้หวันนะคะเมืองไทจุง So I work with a ministry that trains people in youth ministry in English. แล้วก็ได้ช่วยรับใช้ในพันธกิจที่จะได้ช่วยกันฝึกฝนทีมในการดูแลกลุ่มยุวชนอนุชนนะคะในภาคภาษาอังกฤษ So I am thrilled to have the life that God has given me. ผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยกับชีวิตใหม่ชีวิตอีกด้านหนึ่งที่พระเจ้าได้มอบให้แก่ผม I am also thrilled to be in Thailand. แล้วก็ผมก็ตื่นเต้นดีใจมากที่ได้อยู่ในเมืองไทยในวันนี้ในครั้งนี้ This is the first time I have been on the mainland continent of Asia. เป็นครั้งแรกที่ได้อยู่บนแผ่นดินใหญ่ในทวีปเอเชียเพราะปกติอยู่บนเกาะไต้หวันเกาะเล็ก So Omar asked me a while ago if I would be willing to share a message from 1 Kings. อาจารย์โอมาได้ขอที่จะให้ผมได้ช่วยเทศนาแบ่งปันในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ As I was studying for this, I was also studying a passage in James. เมื่อผมได้เตรียมคำเทศนาในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ผมก็ได้ศึกษาในพระธรรมยากอบด้วยเช่นเดียวกัน As I kept reading 1 Kings, I kept being reminded of the passage in James. เมื่อผมได้ศึกษาเตรียมคำเทศนาในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์มันก็ยิ่งทำให้ผมได้นึกถึงพระธรรมที่พระเจ้าสอนในพระธรรมยากอบด้วยเช่นเดียวกัน So I would like to start by reading that passage in James. ก็อยากที่จะเริ่มต้นอ่านพระคำในพระธรรมยากอบก่อนนะคะ So James 3:13 to 18 says, Who is wise and understanding among you? By his good conduct let him show his works in the meekness of wisdom. But if you have bitter jealousy and selfish ambition in your hearts, do not boast and be false to the truth. This is not the wisdom that comes down from above, but is earthly, unspiritual, demonic. For where jealousy and selfish ambition exist, there will be disorder and every evil practice. But the wisdom from above is first pure, then peaceable, gentle, open to reason, full of mercy and good fruits, impartial and sincere. And a harvest of righteousness is sown in peace by those who make peace. ในพระธรรมยากอบนะคะขึ้นบนจอให้พี่น้องได้อ่านกันบทที่3ข้อที่13ถึง18พูดถึงสติปัญญาไว้ว่าในพวกท่านผู้ใดเป็นคนฉลาดและมีปัญญาก็ให้ผู้นั้นแสดงการประพฤติของตนด้วยพฤติกรรมอันดีมีใจอ่อนสุภาพประกอบด้วยปัญญา
แต่ถ้าท่านรู้สึกขมขื่นเพราะมีใจริษยาและมักใหญ่ไฟสูงก็อย่าโอ้อวดและอย่าทรยศต่อความจริงปัญญาเช่นนี้ไม่เหมือนปัญญาที่มาจากเบื้องบนแต่เป็นปัญญาอย่างโลกและเป็นโลกียวิสัยและเป็นเช่นปีศาจเพราะว่าที่ใดมีความริษยาและความมักใหญ่ไฟสูงที่นั่นก็วุ่นวายและมีการกระทำชั่วช้าลามกต่างๆแต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์เป็นประการแรกแล้วจึงเป็นความสงบสุขสุภาพและว่าง่ายเปี่ยมด้วยความเมตตาและผลที่ดีไม่ลำเอียงไม่น่าซื่อใจคดผู้สร้างสันติสุขหวานอย่างสันติจึงได้เกี่ยวความชอบธรรม So these verses in James talk about two different kinds of wisdom. ในพระธรรมยากอบเนี่ยได้พูดถึงสติปัญญาสองอย่างนะคะ Wisdom from God and earthly wisdom. สติปัญญาที่มาจากพระเจ้าแล้วก็สติปัญญาอย่างชาวโลก So as we read through 1 Kings, we can see these two different kinds of wisdom. และแน่นอนเมื่อเราอ่านในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์เราก็จะได้เห็นสติปัญญาสองอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกัน So the book of 1 Kings tells us more about the history of the nation of Israel. ในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์เนี่ยก็จะได้บอกเราถึงเรื่องราวของประวัติศาสตร์ของประเทศอิสราเอล Israel was a nation chosen by God. ประเทศอิสราเอลเป็นประเทศที่พระเจ้าทรงเลือกสรรเอาไว้ They were supposed to be a light to the nations around them. ประเทศอิสราเอลสมควรที่จะเป็นประเทศที่เป็นแสงสว่างให้กับประเทศรอบข้างของเขา So because of this, God gave them many instructions about how they should live. เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรอิสราเอลไว้พระเจ้าจึงมีหลายสิ่งหลายอย่างสิ่งที่กฎกติกาให้คนอิสราเอลได้ทำตาม God told them what they were supposed to do as a country. พระเจ้าได้ทรงตรัสบอกอิสราเอลว่าอิสราเอลควรจะทำอย่างไรบ้างในฐานะที่เป็นประเทศที่พระเจ้าเลือกสรรเอาไว้ So often the people of Israel were not patient with God. ในหลายครั้งหลายหนประเทศอิสราเอลคนอิสราเอลเหล่านี้ไม่มีความอดทนไม่ได้อดทนต่อพระคำของพระเจ้า They often complained about things that God asked them to do. คนอิสราเอลชอบบ่นในเรื่องราวที่พระเจ้าบอกให้เขาทำ God helped Israel with many things that they needed. พระเจ้าได้ทรงช่วยเหลืออิสราเอลมากมายหลายอย่างในสิ่งที่อิสราเอลต้องการ So God tried to help them trust Him more. พระเจ้าต้องการที่จะช่วยเหลืออิสราเอลให้อิสราเอลนั้นได้มีความเชื่อในพระองค์มากยิ่งขึ้น So even though God did many things to help Israel, ถึงแม้ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเหลืออิสราเอลหลายอย่าง they still had a very hard time trusting God. คนอิสราเอลก็ยังไม่สามารถที่จะเชื่อฟังพระเจ้าได้ So they wanted a king like the nations around them. คนอิสราเอลต้องการที่จะมีกษัตริย์เหมือนอย่างที่ประเทศรอบข้างของเขามี So even though God wanted them to be a nation for Him, ถึงแม้ว่าพระเจ้าทรงต้องการให้อิสราเอลเป็นประเทศสำหรับพระองค์เอง they wanted to be more like the nations around them. แต่ว่าคนอิสราเอลกลับที่อยากที่จะเป็นเหมือนอย่างประเทศรอบๆข้างของเขาแทนที่จะเป็นประเทศของพระเจ้า But God loved these people. แต่พระเจ้าก็ทรงรักคนอิสราเอลเหล่านี้ And they wanted a king. โอเคคนอิสราเอลต้องการกษัตริย์ใช่ไหม So God gave them a king. พระเจ้าก็ให้กษัตริย์อย่างที่เขาขอ Saul was the first king. กษัตริย์ซาอูลเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของอิสราเอล Saul was very far from perfect. กษัตริย์ซาอูลนั้นก็อยู่ห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบมาก God gave them a second king. พระเจ้าก็ทรงให้คนอิสราเอลกษัตริย์องค์ที่สองของพวกเขา King David. กษัตริย์ดาวิด David was not perfect either. กษัตริย์ดาวิดก็ไม่ใช่เป็นคนที่สมบูรณ์แบบเช่นเดียวกัน But God's word says that David was a man after God's own heart. แต่ว่าพระเจ้าพูดถึงดาวิดว่ายังไงคะพระเจ้าพูดถึงกษัตริย์ดาวิดว่ากษัตริย์ดาวิดเป็นบุคคลที่ได้ดั่งใจพระเจ้า So the book of 1 Kings starts as David is close to dying. เพราะฉะนั้นในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ก็ได้เริ่มต้นว่ากษัตริย์ดาวิดนั้นกำลังจะตายแล้วตอนนั้นในขณะนั้น So David's son Solomon
was supposed to be the next king. และคนที่จะสืบทอดราชบัลลังก์ต่อไปก็คือกษัตริย์ซาโลมอนผู้เป็นพระบุตรเป็นลูกชายนะคะเป็นลูกของกษัตริย์ดาวิด So the beginning of 1 Kings talks about the time that David is dying. เพราะฉะนั้นในเริ่มต้นของพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ก็คือได้กล่าวถึงช่วงเวลาแรกที่กษัตริย์ดาวิดกำลังจะเริ่มจะตายแล้วตอนนั้น So we will pick up the story in 1 Kings chapter 3. เราจะเริ่มต้นที่จะพูดถึงเรื่องราวในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่3 So Solomon is firmly established as king. เพราะฉะนั้นในตอนนั้นกษัตริย์โซโลมอนก็ได้ถูกรับการแต่งตั้งเป็นกษัตริย์เป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์แบบแล้ว So 1 Kings chapter 3 verse 1 says Solomon made a marriage alliance with Pharaoh, king of Egypt. He took Pharaoh's daughter and brought her into the city of David until he had finished building his own house and the house of the Lord and the wall around Jerusalem. พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่3นะคะข้อที่1นะคะขึ้นบนจอไว้ว่าซาโลมอนได้ทรงกระทำให้เป็นทองแผ่นเดียวกันกับฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์โดยได้ทรงรับราชธิดาของฟาโรห์และทรงนำพระนางมาไว้ในนครของดาวิดจนพระองค์ทรงสร้างพระราชวังของพระองค์และทรงสร้างพระนิเวศของพระเจ้าและกำแพงรอบกรุงในเยรูซาเล็มสำเร็จ So this marriage was something that God had already warned the nation of Israel about. แท้จริงแล้วนะคะการแต่งงานโดยวิธีนี้เนี่ยเป็นการแต่งงานที่พระเจ้าได้เตือนเอาไว้แล้วเตือนคนอิสราเอลเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วด้วย God said the people of Israel should not marry women from other countries. พระเจ้าได้ทรงเตือนคนอิสราเอลเอาไว้แล้วว่าคนอิสราเอลไม่ควรที่จะแต่งงานกับคนอื่นที่ไม่ใช่มาจากประเทศอิสราเอลด้วยกันเอง Because those women worshipped other gods. เพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้หญิงเหล่านั้นนมัสการพระอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า So God said these marriages would turn people's hearts away from God. พระเจ้าได้ทรงบอกเอาไว้แล้วตั้งแต่ต้นว่าการแต่งงานแบบนี้มันจะนำพาคนให้หันหลังจากพระเจ้า So verse 2 of chapter 3ข้อที่2นะคะถ้าพี่น้องอ่านต่อ says the people were sacrificing at the high places. However, because no house had yet been built for the name of the Lord, I'm sorry. Yeah, you can read that. โอเคหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่3ข้อที่2ได้กล่าวเอาไว้ว่าอย่างไรก็ตามประชาชนได้ถวายสัตวบูชาณปูชนียสถานสูงเพราะยังไม่ได้สร้างพระนิเวศเพื่อพระนามของพระเจ้า So the pagans or the people who are not worshiping the God of Israel คนอื่นๆที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้านะคะคนอื่นที่เป็นชาวต่างชาติไม่ได้เชื่อพระเจ้า They often worshiped their gods on high places. คนเหล่านั้นนมัสการพระของเขาที่ปูชนียสถานสูงปูชนียสถานสูงเป็นสถานที่ที่ไว้นมัสการพระอื่น So they thought that a high place was closer to their God. เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเหล่านั้นที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าเชื่อเทพเจ้าต่างๆเขารู้สึกว่าปูชนียสถานสูงมันเป็นที่ที่สูงเป็นที่ที่สูงแล้วมันก็จะอยู่ใกล้กับพระของเขา But God had told Israel that they should offer sacrifices to him at the tabernacle. แต่ว่าพระเจ้าได้ทรงบอกกับคนอิสราเอลชัดเจนมากว่าคนอิสราเอลจำเป็นต้องถวายเครื่องเผาบูชาที่เต็นท์พระพาของพระเจ้า He said not to offer sacrifices where people were doing that to other gods. พระเจ้าทรงตรัสห้ามไม่ให้คนอิสราเอลไปนมัสการถวายเครื่องบูชากับพระเจ้าในที่เดียวกันกับพวกคนต่างๆไปนมัสการเผาเครื่องบูชากับพระของเขา So in this verse, Solomon is not worshiping God the exact way that God said. ถ้าพี่น้องดูข้อพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นว่าซาโลมอนไม่ได้ถวายเครื่องเผาบูชากับพระเจ้าในสถานที่ที่พระเจ้าตรัสสั่งเอาไว้ But verse 3 tells us that Solomon did love God. แต่ว่าถ้าเราอ่านต่อไปในข้อที่3นะคะหน้าถัดไปเราก็จะเห็นว่าพระคำก็บอกว่าซาโลมอนนั้นรักพระเจ้าในข้อที่3 It says Solomon loved the Lord, walking in the statutes of David his father. Only he sacrificed and made offerings at the high places.
ในข้อที่3ได้กล่าวเอาไว้ว่าซาโลมอนทรงรักพระเจ้าทรงดำเนินตามกฎเกณฑ์ของดาวิดราชบิดาของพระองค์เว้นแต่พระองค์ทรงถวายสัตวบูชาและเผาเครื่องหอมณปูชนียสถานสูง So verse 4 continues the story. และข้อ4ก็พูดดำเนินต่อไป It says, and the king went to Gibeon to sacrifice there, for that was a great high place. Solomon used to offer 1,000 burnt offerings on that altar. At Gibeon, the Lord appeared to Solomon in a dream by night, and God said, ask what I shall give you. And Solomon said, you have shown great and steadfast love to your servant, David, my father, because he walked before you in faithfulness, in righteousness, and in uprightness of heart toward you. And you have kept for him this great and steadfast love, and have given him a son to sit on his throne this day. And now, O Lord my God, you have made your servant king in the place of David my father. Although I am but a little child, I do not know how to go out or come in. And your servant is in the midst of your people whom you have chosen, a great people, too many to be numbered or counted for multitude. Give your servant, therefore, an understanding mind to govern your people, that I may discern between good and evil. For who is able to govern this, your great people? It pleased the Lord that Solomon asked for this. And God said to him, because you have asked this, and not asked for yourself long life or riches, or the life of your enemies, but have asked for yourself understanding to discern what is right, behold, I now do according to your word. Behold, I give you a wise and discerning mind, so that none like you has been before you, and none like you shall arise after you. ในพระธรรม1 พงศ์กษัตริย์นะคะเราจะอ่านข้อที่4ถึงข้อที่12ด้วยกันนะคะข้อที่4ถึงข้อ12บอกว่าและพระราชาเสด็จไปที่เมืองกิเบโอนเพื่อถวายเครื่องสัตวบูชาที่นั่นและที่นั่นเป็นมหาปูชนียสถานสูงโซโลมอนทรงถวายเครื่องเผาบูชา1,000 ตัวบนแท่นบูชานั้นพระเจ้าทรงปรากฏแก่ซาโลมอนที่เมืองกิเบโอนเป็นพระสุบินในกลางคืนพระสุบินคือฝันนะคะพระเจ้าตรัสว่าเจ้าอยากให้เราให้อะไรเจ้าก็จงขอเถิดและซาโลมอนตรัสว่าพระองค์ได้ทรงสำแดงความรักมั่นคงและยิ่งใหญ่แก่ดาวิดพระราชบิดาผู้รับใช้ของพระองค์เพราะว่าเสด็จพ่อดำเนินต่อพระพักพระองค์ด้วยความสัตย์ซื่อและความชอบธรรมด้วยจิตใจเที่ยงตรงต่อพระองค์และพระองค์ทรงรักษาความรักมั่นคงและใหญ่ยิ่งนี้ไว้เพื่อเสด็จพ่อและได้ทรงประทานบุตรชายคนหนึ่งแก่เสด็จพ่อให้นั่งบนราชบัลลังก์ของท่านในวันนี้บัดนี้พระองค์ทรงกระทำให้ผู้รับใช้ของพระองค์เป็นกษัตริย์แทนดาวิดเสด็จพ่อของข้าพระองค์ข้าพระองค์ไม่ทราบว่าจะเข้านอกออกในอย่างไรถูกและผู้รับใช้ของพระองค์ก็อยู่ท่ามกลางประชากรของพระองค์ผู้ซึ่งพระองค์ทรงเลือกไว้เป็นชนชาติใหญ่ซึ่งจะนับหรือคำนวณประชาชนก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นขอพระองค์ทรงประทานความคิดความเข้าใจแก่ผู้รับใช้ของพระองค์เพื่อจะวินิจฉัยประชากรของพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะประจักษ์ในความผิดแผกระหว่างดีและชั่วเพราะว่าผู้ใดเล่าจะสามารถวินิจฉัยประชากรใหญ่ของพระองค์นี้ได้ต่อข้อที่10นะคะที่ซาโลมอนทูลขอเช่นนี้ก็เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าพระเจ้าจึงตรัสกับซาโลมอนว่าเพราะเจ้าได้ขอสิ่งนี้และไม่ได้ขอชีวิตยืนยาวหรือความมั่งคั่งหรือชีวิตของบรรดาศัตรูของเจ้าเพื่อตัวเจ้าเองแต่เจ้าขอความเข้าใจเพื่อตัวเจ้าเองเพื่อให้ประจักษ์ว่าสิ่งใดถูกต้องและเป็นธรรมดูเถิดเราจะกระทำตามคำของเจ้าดูเถิดเราให้จิตใจอันประกอบด้วยปัญญาและความเข้าใจเพื่อว่าจะไม่มีใครที่เป็นอยู่ก่อนเจ้าเหมือนเจ้าและจะไม่มีใครที่ขึ้นมาภายหลังเจ้าเหมือนเจ้า So these verses are really amazing. ข้อพระธรรมเหล่านี้ที่เราอ่านเนี่ยมันเป็นข้อที่มหัศจรรย์มากนะคะ It's amazing to think that God would give someone this much wisdom. มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากว่าโอ้โหพระเจ้าเนี่ยจะสามารถประทานสติปัญญาอย่างล้นหลามให้กับใครคนใดคนหนึ่งได้ขนาดนี้เลยเหรอ
especially when you see that Solomon just took a foreign wife and sacrificed where he was not supposed to. แล้วมันก็น่าคิดที่ว่าพระเจ้าตอบคำอธิษฐานและอวยพรด้วยสติปัญญาให้มากกว่านี้หลังจากที่โซโลมอนรับผู้หญิงต่างชาติมาเป็นภรรยาของตัวเองหลังจากที่โซโลมอนถวายเครื่องเผาบูชาผิดที่บนปูชนียสถานสูงเช่นนั้นเลยเหรอ So this wisdom that God gave Solomon was used to bring Israel to its strongest point. เพราะฉะนั้นนะคะสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้โซโลมอนเนี่ยเป็นสติปัญญาที่นำอิสราเอลมาสู่จุดที่เข้มแข็งที่สุดในประวัติศาสตร์อิสราเอลเลย So Israel had peace for many years. อิสราเอลมีสันติสุขในหลายๆปีในช่วงที่โซโลมอนปกครอง So God knows how to use people who are not perfect. พระเจ้าทรงทราบดีว่าพระเจ้าจะทรงใช้คนที่ไม่เพอร์เฟกต์สมบูรณ์ได้อย่างไรบ้าง So as encouraging as that passage is, ก็เป็นอะไรที่พระธรรมตอนนี้เป็นอะไรที่น่าประทับใจมาก God was not making a rule about people in Israel marrying foreign women just to be mean. ก็พระเจ้าได้ทรงสร้างจริงๆพระเจ้าได้ทรงสร้างกฎมาไว้ว่าไม่ให้คนอิสราเอลนั้นแต่งงานกับคนต่างชาติ So we will skip a few chapters and look next at chapter 11. แล้วเราจะข้ามบทตรงนี้ไปนิดนึงแล้วเราไปดูด้วยกันที่บทที่11ด้วยกันนะคะ So chapter 11 verse 1 says, Now King Solomon loved many foreign women, along with the daughter of Pharaoh, Moabite, Ammonite, Edomite, Sidonian, and Hittite women, from the nations concerning which the Lord had said to the people of Israel, You shall not enter marriage with them, neither shall they with you, for surely they will turn your heart after their gods. Solomon clung to these in love. He had 700 wives who were princesses and 300 concubines, and his wives turned away his heart. For when Solomon was old, his wives turned away his heart after other gods, and his heart was not fully true to the Lord his God, as was the heart of his father, of David his father. ในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่11ข้อ1ถึง4นะคะกล่าวเอาไว้ว่าพระราชาโซโลมอนทรงรักหญิงต่างด้าวหลายคนนอกจากธิดาของฟาโรห์มีหญิงโมอับคนอัมโมนคนเอโดมคนไซดอนและคนฮิตไทต์เป็นของประชาชาติซึ่งพระเจ้าตรัสกับคนอิสราเอลว่าเจ้าทั้งหลายอย่าเข้าไปแต่งงานกับเขาทั้งหลายหรืออย่าให้เขามาแต่งงานกับเจ้าเพราะเขาจะหันจิตใจของเจ้าไปตามพระของเขาเป็นแน่โซโลมอนทรงติดพันกับคนเหล่านี้ด้วยความรักพระองค์ทรงมีมเหสี700และนางห้าม300และบรรดามเหสีของพระองค์ก็ทรงหันพระทัยของพระองค์ไปเสียเพราะอยู่มาเมื่อโซโลมอนทรงพระชราแล้วมเหสีของพระองค์ได้หันพระทัยของพระองค์ให้ไปตามพระอื่นและพระทัยของพระองค์หาได้ตรงทีเดียวต่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของพระองค์ดังพระทัยของดาวิดราชบิดาของพระองค์ไม่ So Solomon was given this incredible gift of wisdom. โซโลมอนเนี่ยแท้จริงแล้วพระเจ้าได้ทรงประทานของประทานที่วิเศษมากที่เป็นของประทานด้านสติปัญญา But he allowed his heart to be corrupted. แต่ว่าโซโลมอนก็เปิดโอกาสให้ใจของโซโลมอนนั้นมีความคอร์รัปชันทุจริต So he failed to obey God's word about marriage. โซโลมอนผิดพลาดไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าที่พระเจ้าตรัสสั่งห้ามไม่ให้แต่งงานกับคนต่างชาติ So the rest of 1 Kings chapter 11 tells the story about how God was not happy about how Solomon had acted. ในพระธรรม1พงศ์กษัตริย์บทที่11ในข้อความที่เหลือเนี่ยก็ได้กล่าวไว้ว่าพระเจ้านั้นทรงไม่พอพระทัยพระเจ้าทรงเสียพระทัยกับการที่โซโลมอนไม่เชื่อฟังพระเจ้าอย่างไรบ้าง Shows how God judged Solomon. เราได้เห็นถึงว่าพระเจ้าได้ทรงตัดพิพากษาอะไรกับโซโลมอนและลูกหลานของโซโลมอนบ้าง So the chapter ends with Solomon's death. แล้วก็ในบทที่11ก็จบลงที่กษัตริย์โซโลมอนสิ้นพระชน
Rehoboam was the next king after Solomon. ลูกของกษัตริย์ซาโลมอนก็คือเรโหโบอัมนั้นก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนพระองค์ So in 1 Kings chapter 12, we read, Rehoboam went to Shechem, for all Israel had come to Shechem to make him king. And as soon as Jeroboam, the son of Nebat, heard of it, for he was still in Egypt, where he had fled from King Solomon, then Jeroboam returned from Egypt, and they sent and called him, and Jeroboam and all the assembly of Israel came and said to Rehoboam, Your father made our yoke heavy. Now therefore lighten the hard service of your father and his heavy yoke on us, and we will serve you. He said to them, Go away for 3 days, then come again to me. So the people went away. Then King Rehoboam took counsel with the old men who had stood before Solomon his father while he was yet alive, saying, How do you advise me to answer this people? And they said to him, If you will be a servant to this people today, and serve them, and speak good words to them when you answer them, then they will be your servants forever. ก็ถ้าเราดูนะคะในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่12นะคะบทที่12ถัดไปจากกษัตริย์ซาโลมอนก็คือกษัตริย์เรโหโบอัมนะคะเป็นลูกของกษัตริย์ซาโลมอนได้กล่าวเอาไว้ว่าหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่12นะคะบทที่12ทันไหมบทที่12ได้กล่าวเอาไว้ว่าเรโหโบอัมได้ไปยังเมืองเชเคมเพราะอิสราเอลทั้งปวงได้มายังเชเคมเพื่อจะตั้งท่านให้เป็นกษัตริย์และอยู่มาเมื่อเยโรโบอัมบุตรเนบัตทราบเรื่องเพราะตอนนั้นท่านยังอยู่ในอียิปต์ซึ่งท่านหนีไปจากพระราชาโซโลมอนเยโรโบอัมอาศัยอยู่ในอียิปต์เขาทั้งหลายก็ใช้คนไปเรียกท่านข้อ3เยโรโบอัมกับชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดได้มาทูลเรโหโบอัมว่าพระราชบิดาของฝ่าพระบาทได้กระทำให้แอกของข้าพระบาทหนักนักเพราะฉะนั้นบัดนี้ขอทรงผ่อนการปรนนิบัติอย่างทุกข์หนักของพระราชบิดาของฝ่าพระบาทและแอกอันหนักของพระองค์เหนือข้าพระบาททั้งหลายให้เบาลงเสียและข้าพระบาททั้งหลายจะปรนนิบัติฝ่าพระบาทพระองค์ตรัสกับเขาว่าจงกลับไปเสียสัก3 วันแล้วจึงมาหาเราอีกประชาชนจึงกลับไปข้อ6บอกว่าแล้วพระราชาเรโหโบอัมก็ทรงปรึกษากับบรรดาผู้เฒ่าผู้อยู่งานประจำซาโลมอนราชบิดาของพระองค์ขณะเมื่อพระองค์ทรงยังพระชนอยู่ว่าท่านทั้งหลายจะแนะนำเราให้ตอบประชาชนนี้อย่างไรเขาทั้งหลายทูลพระองค์ว่าถ้าพระองค์จะทรงเป็นผู้รับใช้ประชาชนนี้ในวันนี้และฟังเขาและตรัสตอบคำดีแก่เขาเขาทั้งหลายก็จะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์เป็นนิจ So it seems from these verses that เดี๋ยวมีต่อนะคะ Rehoboam is being wise in asking help from good counselors. ตรงนี้นะคะถ้าพี่น้องอ่านในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่12ตอนต้นเนี่ยเราจะเห็นว่ากษัตริย์เรโหโบอัมเนี่ยก็ฉลาดเพียงพอที่จะฉลาดนะคะที่จะขอคำปรึกษากับคนรุ่นเก่าๆ This positive sign does not last long. แต่ว่าในหัวข้อในด้านดีเนี่ยรู้สึกสัญญาณในด้านนี้เนี่ยมันอยู่ได้ไม่นาน We can continue reading in verse 8. เราก็จะอ่านต่อในข้อที่8นะคะ But he abandoned the counsel that the old men gave him and took counsel with the young men who had grown up with him and stood before him. And he said to them, What do you advise that we answer this people who have said to me, Lighten the yoke that your father put on us? And the young men who had grown up with him said to him, Thus you shall speak to this people who said to you, Your father made our yoke heavy, but you lighten it for us. Thus you shall say to them, My little finger is thicker than my father's thighs. And now, whereas my father laid on you a heavy yoke, I will add to your yoke. My father disciplined you with whips, but I will discipline you with scorpions. ต่อไปนะคะเมื่อฟังในด้านของคนเก่าคนแก่ในสมัยบรรดาผู้เฒ่านะคะในข้อที่8นะคะข้อที่8บอกว่า
แล้วพระราชาเรโหโบอัมก็ทรงปรึกษากับบรรดาผู้ข้อที่8บอกว่าเดี๋ยวนะแต่พระองค์ทรงทอดทิ้งคำปรึกษาซึ่งผู้เฒ่านั้นถวายนั้นเสียและไปปรึกษากับคนหนุ่มซึ่งเติบโตขึ้นมาพร้อมกับพระองค์และอยู่งานประจำพระองค์และพระองค์ทรงตรัสกับเขาทั้งหลายว่าท่านจะแนะนำเราอย่างไรเพื่อพวกเราจะตอบประชาชนนี้ผู้ที่ทูลเราว่าขอทรงผ่อนแอกซึ่งพระราชบิดาของพระองค์วางอยู่เหนือข้าพระบาททั้งหลายให้เบาลงและคนหนุ่มเหล่านั้นผู้ได้เติบโตมาพร้อมกับพระองค์ทูลพระองค์ว่าพระองค์จงตรัสนี้ดังนี้แก่ประชาชนนี้ผู้ทูลพระองค์ว่าพระราชบิดาของพระองค์ได้กระทำให้แอกของข้าพระองค์ทั้งหลายหนักแต่ขอพระองค์ทรงผ่อนแก่ข้าพระองค์ให้ข้าพระบาทให้เบาลงพระองค์จงตรัสแก่เขาทั้งหลายอย่างนี้ว่านิ้วก้อยของเราก็หนากว่าเอวแห่งราชบิดาของเรา So when you look at these verses, it's really sad to see someone making such a bad choice. ขอโทษนะคะอีกนิดนึงนิ้วก้อยของเราต่อที่ข้อ10บอก11บอกว่านิ้วก้อยของเราก็หนาอีกใช่ไหมคะ11บอกว่า11ค่ะโทษทีที่พระราชบิดาของเราวางแอกหนักบนท่านทั้งหลายก็ดีแล้วเราจะเพิ่มให้แก่แอกของท่านทั้งหลายอีกพระราชบิดาของเราตีสอนท่านทั้งหลายด้วยไม้เรียวแต่เราจะตีสอนท่านทั้งหลายด้วยแส้แมงป่อง Again, please. Sorry. Okay, no, you're good. Sorry. So I was saying that as you read these verses, you can see that Rehoboam is making a bad choice. เราอ่านพระธรรมตอนนี้เราเห็นว่ากษัตริย์เรโหโบอัมเนี่ยกำลังเลือกในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเลือกใน choice ที่ผิด It seems obvious that Rehoboam's friends were not giving godly advice. เป็นที่ชัดเจนมากว่าเพื่อนของกษัตริย์เรโหโบอัมไม่ได้แนะนำในสิ่งที่เป็นตามน้ำพระทัยพระเจ้า So Rehoboam seems to show signs of selfish ambition. เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้เห็นว่ากษัตริย์เรโหโบอัมได้แสดงให้เห็นถึงความเห็นแก่ตัวในชีวิตของพระองค์ So this sounds like the earthly wisdom that we read about in James 3. นี่คือสิ่งที่สำแดงให้เห็นถึงสติปัญญาแบบชาวโลกที่เราได้อ่านด้วยกันในพระธรรมยากอบที่ผ่านมาในตอนต้นชั่วโมง Where it says that this wisdom, where this wisdom is, there will be disorder and every vile practice. อย่างที่พระธรรมยากอบได้บอกเอาไว้ว่าสิ่งเหล่านี้ก็ทำความสติปัญญาเหล่านี้ก็ทำให้เกิดความวุ่นวายต่างๆเกิดขึ้น So back in 1 Kings chapter 12 verse 16. เมื่อเราดูต่อนะคะดูต่อนะคะ It says, and when all Israel saw that the king did not listen to them, the people answered the king, what portion do we have in David? We have no inheritance in the son of Jesse. To your tents, O Israel. Look now to your own house, David. So Israel went to their tents. โอเคก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าเรโหโบอัมก็เชื่อฟังคำแนะนำของคนหนุ่มเพราะฉะนั้นในข้อที่16ถัดมาก็บอกเอาไว้ว่า16และเมื่ออิสราเอลทั้งปวงเห็นว่าพระราชาไม่ได้ทรงฟังเขาทั้งหลายประชาชนก็ทูลตอบพระราชาว่าข้าพระบาททั้งหลายมีส่วนอะไรในดาวิดข้าพระบาททั้งหลายไม่มีส่วนมรดกในบุตรชายของเจสซี่โออิสราเอลเอ๋ยจงกลับไปเต็นท์ของตนเถิดข้าแต่ดาวิดจงดูแลราชวงศ์ของพระองค์เองเถิดอิสราเอลจึงจากไปยังบ้านเรือนของเขาทั้งหลาย So this is where God allows the nation of Israel to be separated into two different kingdoms. จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้คนอิสราเอลประเทศอิสราเอลนี้แตกออกมาเป็น2ประเทศ So this was promised in chapter 11 because Solomon married foreign women and allowed his heart to turn away from God. แท้จริงแล้วนี่เป็นสิ่งที่เป็นผลตามมาจากถ้อยคำที่ซาโลมอนคุยกันกับพระเจ้าในบทที่11เพราะว่าซาโลมอนแต่งงานกับผู้หญิงที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าแล้วก็หันพระทัยออกนอกจากพระเจ้าไป So God did not try to hide his will from Rehoboam and Solomon. เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็ทรงทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นทั้งเรโหโบอัมด้วยต่อเนื่องมาที่เรโหโบอัมด้วย They should have known what God wanted from them.
เพราะว่าอะไรกษัตริย์เรโหโบอัมก็ควรที่จะรับทราบด้วยว่าพระเจ้าทรงต้องการอะไรให้เกิดขึ้นในอิสราเอล So even more than that, a believer and follower of Jesus should know what God wants from them. ยิ่งกว่านั้นอีกนะคะเราในฐานะผู้เชื่อของพระเจ้าเรานั้นควรที่จะทราบว่าพระเจ้านั้นต้องการให้เราดำเนินชีวิตอย่างไร So many believers today have the completed Word of God. แน่นอนว่าแล้วก็ผู้เชื่อในปัจจุบันนี้เรามีพระคำถ้อยคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา All Christians have the Holy Spirit living inside of them. ผู้เชื่อเราทุกคนนี้มีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเราด้วย We can see in these verses in 1 Kings that wisdom can be seen by its fruit. เราจะเห็นในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ว่าสติปัญญาเนี่ยมันจะเห็นออกมาได้ชัดในชีวิตของเขา We can see the peace that comes from the wisdom above. เราสามารถเห็นถึงสันติสุขที่เกิดขึ้นในยุคซาโลมอนช่วงแรกเราเห็นถึงสันติสุขที่มาจากสติปัญญาเบื้องบน And we can also see the disorder that comes from earthly wisdom. แล้วเราได้เห็นถึงความวุ่นวายที่มาจากสติปัญญาบนโลกนี้ Sometimes it's easy to read stories like these. บางครั้งบางหนมันก็เป็นเรื่องง่ายที่จะอ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ผ่านไปเร็ว And you can think, wow, these people are really foolish. ๆเราก็มองว่าโหคนเหล่านี้ช่างโง่แสนโง่เหลือเกิน You can ask, why did they do these things? แล้วเราก็จะถามว่าโหเขาทำสิ่งโง่ๆเหล่านี้ไปได้ยังไงนะ But it's important that these stories are there so that we can learn from them. แต่ว่ามันเป็นความจริงที่ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมีเอาไว้เพื่อที่เราจะศึกษาแล้วนำเอากลับมาใช้ในชีวิตของเรา We should be following Jesus more because of these stories. เราควรที่จะเอาเรื่องนี้มาที่จะติดตามพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตมากยิ่งขึ้นจากเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ So like Solomon, we can ask God for wisdom. เช่นเดียวกันกับซาโลมอนเราสามารถที่จะทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าได้ In James chapter 1 verse 5, it says that if any of you lacks wisdom, let him ask God, who gives generously to all without reproach, and it will be given him. ในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่5พระคำพระเจ้าก็บอกว่าถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณาและไม่ได้ทรงตำหนิแล้วผู้นั้นจะได้รับสิ่งที่ทูลขอ Christians have access to wisdom that will have wonderful fruit. แน่นอนว่าคนคริสเตียนเรานั้นสามารถเรามีหนทางที่จะไปถึงสติปัญญาได้แล้วก็จะเกิดผลได้อย่างมากมายหลายอย่าง So may we all seek this wisdom from God. อยากให้เรานั้นได้แสวงหาสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนจากพระเจ้า Let's pray. ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ